หนังไซไฟยานอวกาศพุ่งด้วยความเร็วแสงดูเป็นเรื่องที่เป็นไปได้แต่ในความจริงเราไม่มีทางทำแบบนั้นได้เลยทำไมเราเร็วเท่าแสงไม่ได้คำตอบก็คือวัตถุที่มีมวลไม่มีทางไปถึงความเร็วแสงได้ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เมื่อวัตถุที่มีมวลเคลื่อนที่เร็วขึ้นพลังงานที่ต้องใช้ในการเร่งมันจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลมากยิ่งความเร็วเข้าใกล้ความเร็วแสงพลังงานที่ต้องใช้จะพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆจนในทางฟิสิกส์การทำให้วัตถุที่มีมวลถึงความเร็วแสงต้องใช้พลังงานระดับอนันต์ลองสมมติว่ามียานอวกาศลำหนึ่งกำลังเคลื่อนที่เร็วมากใกล้ความเร็วแสงเมื่อความเร็วเข้าใกล้ระดับนี้กฎฟิสิกส์บนโลกที่เราคุ้นเคยหรือฟิสิกส์แบบนิวตันจะเริ่มใช้อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไปในโลกปกติความเร็วดูเหมือนจะบวกกันตรงๆได้เช่นถ้ารถกำลังวิ่งอยู่ที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงและเราขว้างก้อนหินไปข้างหน้าจากบนรถด้วยความเร็วประมาณ20กิโลเมตรต่อชั่วโมงคนที่ยืนอยู่ข้างถนนก็จะวัดความเร็วของก้อนหินได้ประมาณ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ในโลกของความเร็วระดับจักรวาลโดยเฉพาะใกล้ความเร็วแสงธรรมชาติจะไม่ยอมให้เราเอาความเร็วมาบวกกันทื่อๆแบบนั้นอีกเพราะความเร็วแสงมีค่าเท่ากันเสมอสำหรับผู้สังเกตทุกคนความเร็วนี้มีค่าประมาณ 299,792 กิโลเมตรต่อวินาทีและนี่ไม่ใช่แค่ความเร็วของแสงเท่านั้นแต่มันคือขีดจำกัดความเร็วสูงสุดของจักรวาลเมื่อความเร็วแสงต้องคงที่เสมอสิ่งที่เปลี่ยนไปคือเวลาความยาวและพลังงานซึ่งเราคำนวณการเปลี่ยนแปลงนี้ได้จากสิ่งที่เรียกว่าค่าแกมมาหรือเรียกว่า Lorentz factor สมการปัจจัยสัมพันธภาพมันคือสมการที่เอาไว้หาแกมมาและทำไมต้องหาค่าแกมมาเพราะว่าเมื่อวัตถุเคลื่อนที่เร็วใกล้ความเร็วแสงสามัญสำนึกหรือฟิสิกส์แบบนิวตันที่เราใช้ในชีวิตประจำวันมันจะไม่แม่นยำและใช้ไม่ได้ในเมื่อแสงมีค่าความเร็วคงที่เสมอสมการจึงต้องมีตัวมาปรับโดยทำให้เวลาความยาวและพลังงานถูกควบคุมด้วยตัวแปรค่าหนึ่งนั่นคือแกมมาค่าแกมมาคือตัวแปลงค่าที่เชื่อมโลกปกติเข้ากับโลกที่เคลื่อนที่เร็วเข้าใกล้แสงเพื่อให้เห็นภาพลองสมมุติว่ามียานอวกาศลำหนึ่งกำลังพุ่งด้วยความเร็ว 80% ของความเร็วแสงหรือ v ความเร็วของวัตถุเท่ากับ 0.84 ของความเร็วแสงจากข้อมูลที่ได้เราจะหาค่าแกมมาจากสมการแกมมาเมื่อแทนค่า v เท่ากับ 0.84 ลงในสมการและหาค่าออกมาจะได้ค่าแกมมาประมาณ 1.67ตัวเลขนี้กำลังบอกเราว่าตอนที่ยานบินเร็วถึง 80% ของความเร็วแสงพลังงานที่ต้องใช้ในการเร่งยานลำนี้ต่อไปจะเพิ่มขึ้นประมาณ 1.67 เท่าฟังดูอาจจะแค่นิดเดียวแต่เมื่อลองเปลี่ยนความเร็วเป็น 90% ของความเร็วแสงค่าแกมมาจะเป็น 2.29 เท่า 99% ของความเร็วแสงค่าแกมมาจะเป็น 7.09 เท่าพอเร่งถึง 99.999% ค่าแกมมาจะพุ่งเป็น 223.6 เท่าและเพียงแค่ขยับไปที่ 99.9999% พลังงานที่ต้องใช้จะทะยานไปถึง707เท่ายิ่งเข้าใกล้แค่ไหนก็เป็นไปไม่ได้ขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายวัตถุที่มีมวลจะถึงความเร็วแสงได้ต้องใช้พลังงานระดับอนันต์ซึ่งหมายความว่าไม่ว่าจะมีเครื่องยนต์ล้ำยุคแค่ไหนหรือเชื้อเพลิงทรงพลังระดับดาวฤกษ์วัตถุที่มีมวลก็ไม่มีวันเร่งถึงความเร็วแสงได้มีเพียงสิ่งที่ไร้มวลเท่านั้นที่เดินทางด้วยความเร็วนี้ได้แต่สิ่งที่เราเรียกว่าแสงไม่ได้หมายถึงแสงที่ตามองเห็นเท่านั้นยังมีคลื่นอีกหลายรูปแบบที่เดินทางเร็วเท่ากันไม่ว่าจะเป็นคลื่นวิทยุไมโครเวฟอินฟราเรดหรือรังสี X ทั้งหมดนี้ในทางฟิสิกส์ถือว่าเป็นแสงเหมือนกันเพียงแต่มีความถี่ต่างกันเท่านั้นนอกจากนี้คลื่นความโน้มถ่วงก็เดินทางด้วยความเร็วแสงเช่นกันเพราะมันแพร่กระจายผ่านกาลอวกาศโดยไม่ถูกจำกัดด้วยมวลเช่นเดียวกับแสงความเร็วแสงถึงไม่ใช่แค่ตัวเลขทางฟิสิกส์แต่มันคือขีดจำกัดที่จักรวาลกำหนดไว้ให้ทุกสิ่งไม่ใช่ข้อจำกัดของเทคโนโลยีบางทีการรู้ว่าอะไรทำไม่ได้ก็คือก้าวแรกของการเข้าใจว่าจักรวาลที่เราอาศัยอยู่นั้นยิ่งใหญ่แค่ไหนแต่วิทยาศาสตร์ไม่เคยหยุดตั้งคำถามและบางทีคำตอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจรอเราอยู่ในสมการที่ยังไม่มีใครเขียนได้